วัสดีครับวันนี้ผมมาแนะนำของใช้ดีๆกันอีกแล้วนะครับนั่นก็คือจากเย็บผ้ามินิครับผมไซส์ขนาดพอดีไม่รกห้องครับเย็บได้ทั้งเดินหน้าและถอยหลังในภาพเนี่ยผมเย็บย่ามครับรูปแบบได้เนี่ยมีถึง12แบบให้เลือกครับอันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆครับผมมีหลายแบบให้เลือกเลยอันนี้ปักแท็กลงย่ามครับขนาดผ้าย่ามหนาๆก็ยังปักลงนะที่เหยียบเท้าเนี่ยก็อันเล็กกระทัดรัดครับมาดูงานโดยรวมครับออกมาเรียบร้อยสวยงามครับตรงผู้เนี่ยก็ย้ำกับตัวผ้าย่ามอีกทีนึงก็ยังปักได้เรียบร้อยดีครับตรงลูกไม้เนี่ยก็ออกมาสวยงามครับใครสนใจจากเย็บผ้ามินิเนี่ยก็กดลิงก์ที่ตะกร้าได้เลยครับแต่ถ้าใครชอบย่ามเนี่ยก็ไปที่ลุงยอดดอยครับมีหลายลายหลายสีให้เลือกครับ